ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาชมหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นในตัวอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างดังอยู่แล้วนะ Autobot นะครับเป็นรุ่นใหม่ของเขาเป็น Autobot Mini Hybrid นะครับซึ่งก็เพิ่งวางขายตัวนี้มีฟังก์ชันที่โดดเด่นน่าสนใจหลายฟังก์ชันเลยผมรู้สึกว่าผมสนใจกับฟังก์ชัน Mini Hybrid ของเขานะครับแล้วก็แผนจะเอาไปไว้อีกบ้านหนึ่งซึ่งอีกบ้านหนึ่งเนี่ยยังไม่มีหุ่นยนต์นะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ยี่ห้อเพชรแว็กอยู่ก็ใช้ได้โอเคดีนะครับฟังก์ชันของเขาที่เขาเขียนก็คือตรงเนี้ยจะมี Mini Hybrid นะครับแล้วก็ลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันกับหุ่นยนต์อื่นๆยี่ห้อทั่วๆไปราคาไม่แพงเขามีหลายรุ่นมากในหน้าเว็บนะครับตัวนี้ฟังก์ชันเด่นๆของเขาก็คือจะมี Gyro Navigation ซึ่งเป็นฟังก์ชันมาตรฐานอยู่แล้วมีระบบเซ็นเซอร์นำทางหาทิศทางแล้วก็วัดระยะแล้วก็หมุนไปหมุนมาทั่วๆไปนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันดูดฝุ่นถูพื้นนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานปล่อยน้ำอัตโนมัตินะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือได้สั่งงานบนมือถือได้แชร์กันได้นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานเช่นเดียวกันจุดเด่นของเขาที่เหนือกว่ายี่ห้ออื่นก็คือแบตเตอรี่ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้อยู่ได้ถึง 120 นาทีนะครับก็มาดูกันมาทดสอบกันแล้วก็ล่างสุดนะครับประกันเครื่อง1ปีประกันแบตอีก1ปีนะครับโอ้โหถือว่ากล้าให้ขนาดนี้คิดว่าก็แน่เหมือนกันนะมาดูสเปคละเอียดนิดนึงครับสเปคของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับลองหยุดคลิปดูนะเสียง65เดซิเบลนะครับทำงาน120นาทีแม็กแล้วก็เวลาในการชาร์จก็ประมาณ6636ก็ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับกับการชาร์จจาก0ถึง100นะแรงดูด 3,000 ปาสคาลนะครับก็โอเคค่อนข้างที่จะดูสวยดีกับกล่องนะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับส่วนประกอบภายในกล่องนะครับอันดับแรกก็คู่มือเป็นภาษาไทยโอ้โหละเอียดยิบเลยเยอะมากๆบอกทุกสเต็ปเลยเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะครับถัดมาเป็นใบรับประกันครับตัวนี้เป็นคำอธิบายนะครับรับสินค้าภายใน7วันถ้าเกิดมีปัญหาส่งคืนแจ้งแล้วก็อื่นๆวิธีการรีจิสเตอร์สมัครลงทะเบียนประกันออนไลน์นะครับแล้วก็มีให้ลงทะเบียนรับซาบักการ์ดด้วยนะครับมีรีโมทรีโมทก็เป็นรีโมทที่หน้าตาใกล้เคียงกันเป็นมาตรฐานครับแล้วก็มีแปรงปัดฝุ่นครับแยกมาข้างนอกนะครับตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์จะเป็นอันแยกนะครับจะมีตัวหัวแล้วก็มีพอร์ต USB A นะครับสเปคอะแดปเตอร์นะครับก็เสียบไฟ100ถึง240โวลต์ได้เลยเอาท์พุตนะครับ5โวลต์2แอมป์10วัตต์คิดว่าเป็นหัวชาร์จทั่วไปนี่นะครับใช้หัวชาร์จอื่นก็ได้นะครับตัวเครื่องขนาดมาตรฐานรู้สึกว่าใกล้เคียงกับยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็ด้านล่างใกล้เคียงกันรู้สึกว่าล้อไม่ใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันอีกทีนึงนะครับในกล่องมีแบตเตอรี่รีโมทเป็นขนาด 3A 2 ก้อนแล้วก็มีแปรงปัดมาให้4ชิ้นเข้าใจว่าสลับกันใช้ได้ทีละคู่นะครับแล้วก็มีจุกเล็กๆตรงนี้ไว้ให้ด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นไส้กรองตรงไหนนะมีสาย USB A to USB C ครับยาวประมาณ1เมตรนะครับคล้ายๆกับสายชาร์จมือถือแล้วก็สุดท้ายเป็นแท่นชาร์จครับแท่นชาร์จก็เหมือนทั่วๆไปแต่รู้สึกว่าขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับด้านหลังบริเวณนี้เป็นที่เก็บสายเข้าใจว่าสาย USB-C นะครับเก็บตรงนี้ได้แต่ปกติก็วางเอาไว้นะครับไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่นะครับขั้นตอนถัดไปก็เป็นการประกอบใช้งานหุ่นยนต์ Autobot Mini Hybrid นะครับรุ่นนี้ก็เป็นหุ่นยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งวางขายเป็นรุ่นเล็กของยี่ห้อ Autobot นะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีแปรงปัดเขาออกแบบมาให้สำหรับดูดอย่างเดียวด้านล่างนะครับคุณจะสังเกตเห็นบริเวณนี้เป็นการดูดเท่านั้นเขาจะปัดฝุ่นมาตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางอ่อนๆนิ่มๆที่คอยต้อนฝุ่นเข้ามาเพื่อให้ดูดเข้ามาหาช่องนี้ซึ่งเป็นช่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นรุ่นใหญ่ของเขาจะมีแปรงปัดด้วยแต่ตัวนี้เป็นรุ่นมินินะครับก็ทำแบบสามารถดูดอย่างเดียวใช้งานกับคอนโดขนาดเล็กอะไรพวกนี้นะครับในการเริ่มต้นประกอบผมเจอตัวนี้เป็น
กรองน้ำนะครับกรองน้ำจะอยู่บริเวณด้านในตัวนี้ซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งในไม่กี่รุ่นนะครับที่สามารถถอดตรงนี้ได้รุ่นอื่นผมก็พยายามถอดแล้วนะมันถอดไม่ได้นะครับตัวนี้เขาถอดตรงนี้ได้ด้วยพอเราถอดตรงนี้ออกมาก็จะเห็นจุกตรงนี้นะครับเขามีไส้กรองเมื่อสักครู่ให้เปลี่ยนได้ด้วยจะมีไส้กรองเล็กๆตรงนี้นะครับเล็กๆบริเวณนี้เล็กๆสามารถเอาตัวนี้มาเปลี่ยนได้ถ้าน้ำไม่ไหลแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขากรองทำไมเนื่องจากว่าน้ำมันก็ไหลออกเท่านั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมเห็นเขาใส่มาก็เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับคุณก็ปิดจุกตรงนี้เข้าไปแค่นี้นะครับจากนั้นก็เอามาสวมกับผ้านะครับบริเวณนี้โอเคชิ้นนี้เสร็จแล้วการประกอบผ้าค่อนข้างผืนใหญ่ดีนะครับผืนใหญ่แล้วก็กว้างด้วยนะสามารถลอกออกแบบนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ผ้าก็นุ่มๆดีนะครับเป็นผ้าสำหรับถูพื้นอยู่แล้วออกแบบมาแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นช่องใส่ดูหนาดีเวลาใส่ให้คุณใส่แบบนี้เข้าไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ก็ดูคลิปนี้ได้เลยส่วนคนที่มีอยู่แล้วก็เหมือนกันครับการใส่ผ้าก็ใส่แล้วก็รูดให้ครบนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำช่องนี้มาเพื่ออะไรนะครับจริงๆมันไม่ต้องมีช่องตรงนี้ก็ได้แต่เขาทำมาทำให้มันแรงกดผ้าตรงเนี้ยมันเบาแล้วมันอ่อนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรดูเหมือนว่าทำให้เราสวมมือเข้าไปจับง่ายนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็เอาตรงนี้ไปใส่เดี๋ยวเติมน้ำทีหลังนะครับมาดูด้านล่างกันด้านล่างก็เหมือนยี่ห้ออื่นๆทั่วๆไปแต่ไซซิ่งขนาดจะเล็กกว่านะครับเขาก็จะมีล้อตรงนี้เป็นล้อสำหรับหมุนเพื่อปรับทิศทางหลักๆอยู่ที่นี่เลยครับล้อตัวนี้ไม่มีกลไกอะไรเป็นแค่ทำให้หมุนแล้วก็เคลื่อนตัวได้ง่ายเท่านั้นเองเขาก็จะพลิ้วหน่อยล้อนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวที่หักมุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะขึ้นตรงนี้เลยขึ้นอยู่กับ2ล้อนี้เลยนะครับถัดมาเป็นแปลงปัดครับแปลงปัดก็ไม่มีเขียนเบอร์หรือซ้ายขวาอะไรนะครับก็ง่ายสุดเอามาแล้วก็แป๊กลงไปเลยเนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับประกอบแบบนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเท่านั้นเองแป๊กเข้าไปนะครับด้านล่างคิดว่าหมดแล้วนะครับมีผ้าถูมีแปรงปัดแล้วก็บริเวณนี้ครบเรียบร้อยรุ่นนี้จะแถมแปรงมาให้เพื่อปัดฝุ่นนะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีแปรงปัดตรงกลางด้านล่างปัดฝุ่นตรงนี้นะครับเข้าใจว่าเขาออกแบบมาเป็นรุ่นเล็กเพื่อให้ดูดอย่างเดียวสำหรับงานเล็กๆก็จะมีข้อดีเรื่องของผมไม่ไปติดแปลงนะครับแต่ต้องดูว่าจะดูดผมได้หรือเปล่าอันนี้มาลองทดสอบกันอีกทีนึงบริเวณด้านบนครับเขาก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มียี่ห้อนะแล้วก็ตรงนี้เปิดได้ทั่วๆไปนะครับเปิดขึ้นมาบางรุ่นบางยี่ห้อก็จะมีปุ่มมีเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีแค่ถังเก็บฝุ่นนะครับตัวนี้เป็นแท้งเก็บฝุ่นถือว่าค่อนข้างใหญ่นะเมื่อเทียบกับตัวก็บริเวณนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีลิ้นปิดตรงนี้เพื่อที่ไม่ให้ฝุ่นออกจะเป็นใสๆนะครับตรงนี้นะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นสลักพุชเพื่อเปิดคุณก็กดเพื่อเอาตัวนี้ออกมาจะมีไส้กรอง HEPA อยู่ตรงนี้บริเวณด้านหลังไส้กรองตัวนี้นะครับจะมีเหมือนตะข่ายใสๆเล็กๆนะกันฝุ่นเข้าไปหาตัวนี้ระดับหนึ่งเวลาที่คุณจะเปลี่ยนไส้กรองคุณก็ต้องแกะตรงนี้ออกมานี่นะครับแกะออกมาเขาเป็นยางนะรุ่นนี้ออกแบบมาให้เป็นยางนะครับไม่ได้มีสลักล็อกฝั่งนี้แต่ก็เป็นยางขนาดสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์เดี๋ยวผมรีวิวเป็นคลิปหน้านะครับในการเปลี่ยนอีกทีนึงเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปที่ยางตรงนี้ก่อนนะครับเขาเป็นโครงยางแล้วก็กดเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นยางหมดเลยจะแน่นๆด้วยตัวเขาเองครับพอแน่นๆแบบนี้ก็ถือว่าใส่กลับเข้าไปได้แล้วตอนใส่ก็ต้องกดนิดหน่อยครับใช้แรงกดเข้าไปพอเสร็จแล้วก็กดสลักลงไปแค่นี้ถือว่าภายในนี้เสร็จแล้วครับในการวางฐานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับเขาก็แนะนำให้วางชิดผนังนะแล้วก็เหลือด้านหน้าไว้เยอะๆนะครับ
ปกติแล้วเขาออกแบบมาในการที่จะกลับเข้าฐานเนี่ยเขาต้องใช้พื้นที่ประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับแต่ผมก็เคยลองแล้วนะสามารถที่จะเข้าได้นะครับ1 เมตรก็เพียงพอแล้วตอนนี้ผมเสียบชาร์จไปแล้วนะครับจะมีไฟบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นไฟสีแดงนะครับเป็นไฟสถานะว่ามีการเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วมี USB-C อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นขาชาร์จจะเป็นสแตนเลสนะครับมีความเด้งเบาๆไม่ค่อยเด้งมากเท่าไหร่นะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบนะครับก็คือการใช้งานพอร์ต USB-C นี่แหละตรงนี้เราสามารถเอา USB-C อะแดปเตอร์ทั่วไปที่เป็น10 วัตต์มาใช้ได้นะครับคิดว่าน่าจะเหมือนกับการชาร์จอุปกรณ์ทั่วไปเนื่องจากหุ่นยนต์ Autobot Mini Hybrid เขาค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ไม่มีปุ่มที่จะเอาไว้ควบคุมแยกต่างหากนะครับจะมีแค่ปุ่มเปิดปิดนะบริเวณตรงนู้นนะครับที่ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ขึ้นเป็นสีแดงๆก็แนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับรีโมทหรือว่าแอปบนมือถือนะครับตัวรีโมทก็จะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่ก็คือตัวนี้เป็นการสั่งให้กลับเข้าฐานเข้าชาร์จนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นการเริ่มถูนะครับเขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับเขาก็จะเริ่มออกมาเพื่อที่จะถูแล้วนะครับตอนนี้สั่งให้กลับเข้าฐานแท่นชาร์จนะครับเสียงของเขาก็จะหวีดนิดนึงนะครับจะเสียงเบาๆนะมาดูการใช้งานรีโมทบ้างนะครับตอนนี้หุ่นยนต์ก็กำลังชาร์จอยู่ไฟขึ้นเป็นสีแดงสำหรับรีโมทนะครับรีโมทก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ง่ายๆนะครับปุ่มนี้คือปุ่มกลับเข้าฐานไปชาร์จนั่นเองปุ่มนี้คือปุ่มทำความสะอาดขอบนะครับแล้วก็ปุ่มเหล่านี้คือการปรับทิศทางโดยมีปุ่มกลางก็คือเริ่มและหยุดนะครับถัดจากนั้นเป็นปุ่มการทำความสะอาดแบบสุ่มนะครับไปเรื่อยแล้วก็ทำความสะอาดซิกแซกทำความสะอาดเฉพาะจุดหมุนวนอยู่เฉพาะจุดเนื่องจากว่าสกปรกมากอะไรทำนองนี้ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มอัตราการไหลของน้ำนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเพิ่มแรงดูดนั่นเองมาลองทดสอบกันครับผมจะให้เขาออกมานะก็คือปุ่ม start นะครับเขาก็จะออกมาจากฐานมีการวอร์มสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปแล้วค่อนข้างเคลื่อนที่เร็วนะครับเขาเคลื่อนที่เร็วเหมือนคนหนุ่มๆสาวๆไปไหนมาไหนก็เคลื่อนที่เร็วนิดนึงตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับเขาก็ไปเรื่อยๆการชนก็จะค่อนข้างรุนแรงถึงจะหยุดนะครับต่างจากรุ่นที่ผมเคยใช้ก่อนหน้านี้นะเหมือนเขาน้ำหนักน้อยกว่าแล้วเขาก็เลยพลิ้วกว่านะครับเขาก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะให้ทำความสะอาดเฉพาะจุดนะครับเนี่ยครับเขาก็จะเพิ่มแรงดูดนะครับแล้วก็หมุนวนทำความสะอาดเฉพาะจุดเดิมครับเมื่อสักครู่เลยเราก็ให้ทำความสะอาดซิกแซกครับเนี่ยครับเขาก็จะชนแล้วก็หยุดประมาณนี้แล้วก็กลับไปเข้าฐานเจอฐานแล้วต้องเดินออกนะครับโอเคตั้งหลักนิดนึงแล้วก็กลับเข้าไปครับเสียงจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ภาษาไทยนะในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็จะใช้แอปนี้นะครับ Autobot Plus นะครับหรือคุณจะสแกนจากคู่มือก็ได้ในหนังสือคู่มือมีวิธีการเชื่อมต่อไว้ให้นะครับสแกน QR Code เพื่อโหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนจากนั้นก็กดปุ่มนะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเปิดใช้งานให้ดูนะครับตัวนี้อนุญาต agree นะครับแล้วก็ลงทะเบียนประเทศไทยใส่อีเมลนะครับเขาจะให้ใส่อีเมลนะครับหลังจากนั้นรับ Verify Code ซึ่งเป็นโค้ด6 หลักทางอีเมลนะแล้วสเต็ปถัดมาก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ
เข้ามาเสร็จสมบูรณ์กดปุ่มจากนั้นก็เสร็จแล้วครับติ๊กถูกแล้วก็ go to app นะครับ continue ก็อนุญาตให้ใช้งานบลูทูธด้วยนะครับโอเคเสร็จแล้วก็กดเข้าใจครับเข้ามาถึงจุดนี้แล้วก็จะเป็นการเพิ่มอุปกรณ์แล้วนะครับกดเพิ่มอุปกรณ์แล้วก็หลังจากนั้นกด continue ครับอนุญาตให้ใช้ระหว่างแอปนะครับอนุญาตการเชื่อมต่อ Wi-Fi คุณจะต้องเตรียมหุ่นยนต์ก่อนนะหุ่นยนต์จะต้องเข้าสู่โหมดของการเชื่อมต่อนะครับโดยการกดปุ่มค้างโอเคนะครับเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กระพริบรัวนะสังเกตดูกระพริบรัวแบบนี้นะครับแล้วอยู่ดีๆในแอปคุณจะบอกว่าเจอหุ่นยนต์เองอัตโนมัติเข้าใจว่ามีบลูทูธ8เหมือนพวกสมาร์ทปลั๊กเหมือนอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องเลือกอุปกรณ์ด้วยนะเขาเจอแล้วตรงนี้เขาเจออยู่แล้วนะครับแอดได้เลยหลังจากนั้นก็เลือก Wi-Fi 2.4 ครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านครับถัดไปโอเคเชื่อมต่อแล้วตอนนี้ในแอปเห็นหุ่นยนต์ออโต้บอทมินิไฮบริดแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์โอเคเจอแล้วครับเราสามารถควบคุมผ่านแอปได้แล้วไฟจะขึ้นเป็นสีชมพูนะครับตอนนี้เป็นโหมด Standby โหมดทำความสะอาดมีไอคอนต่างๆเพิ่มขึ้นหลายอย่างเลยแบตเตอรี่อยู่ที่ 59% ครับหลังจากที่แอดหุ่นยนต์เข้ามานะครับสังเกตดูแอป Autobot Plus คล้ายๆกับ Smart Life เลยนะครับสังเกตด้านล่างนะก็จะมีซีนอัจฉริยะเหมือนกันนะครับสามารถสร้างซีนได้แล้วก็มีเมนูนิดหน่อยการตั้งค่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถเข้ามาควบคุมตรงนี้ได้สามารถกดสั่งงานให้เขาทำความสะอาดครับประมาณนี้สั่งงานให้เขากลับเข้าฐานครับชาร์จสังเกตดูตรงนี้ก็จะบอกว่า charging base นะครับเขาก็จะกลับเข้าฐานเองอัตโนมัติพร้อมกับไฟเป็นสีแดงครับพอถึงฐานแล้วไฟก็เปลี่ยนเป็นสีแดงกระพริบชาร์จนะครับสถานะในแอปก็ตามนี้ charging ส่วนเมนูอื่นๆก็จะมีปุ่มของการชาร์จการปัดดูแผนที่ดูแมปครับตัวนี้แมปก็เล็กน้อยนะครับเพิ่งวิ่งไปวิ่งมาเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็บริเวณที่เป็นด้านล่างตรงนี้จะเป็นซีนครับคือโหมดการทำงานนั่นเองโหมดสมาร์ทคือโหมดทั่วไปโหมด wall follow ก็คือขอบผนังโหมด spiral ก็คือหมุนครับเป็นการทำงานเฉพาะจุดนะครับแล้วก็ random คือโหมดสุ่มทำความสะอาดไปเรื่อยด้านล่างจะมี preference อยู่นะครับ preference ก็คือ suction ก็คือความแรงในการดูดครับแล้วก็ water control ปล่อยน้ำเยอะปล่อยน้ำน้อยพอเสร็จแล้วก็ submit เป็นการบันทึกลงเครื่องครับโอเคแค่นี้แล้วก็ด้านล่างจะมีปุ่มฟันเฟืองเป็นการตั้งค่านะครับการตั้งค่าก็จะมีไฟล์ my robot เข้าใจว่าน่าจะส่งเสียงเฉยๆครับส่วน cleaning record ก็คือเป็นรายการในการทำความสะอาดเข้าใจว่าจะเป็นรายวันนะครับ area unit เป็นหน่วยของเมตรกำลัง2เป็นตารางเมตรนั่นเองถัดไปเป็น schedule ครับตารางการทำงานเราสามารถกำหนดตารางให้เขาได้เปิดปิดตอนไหนเหมือน Smart Life เลยส่วนถัดไปเป็น Filter Life ครับ 100% เข้าใจว่าตรงนี้เป็นการรีเซ็ตเฉยๆเหมือนกะประมาณการใช้งานครับรีเซ็ตเป็น0ได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ถัดไปจะมี Age Bar ก็คือแปลงปัดครับแปลงปัดใกล้เสื่อมหรือยังเขาก็ประเมินการใช้งานทั่วไปนะครับในการควบคุมผ่านแอป Autobot Plus นะครับก็จะมีหน้าแรกแบบนี้ด้วยนะคุณสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดไปก็จะขึ้นเมนูด้านล่างมาให้
ปุ่มแรกคือปุ่มปิดเครื่องนะครับถ้าคุณปิดปุ๊บเนี่ยไม่ว่าทำงานอยู่ตรงไหนดูดฝุ่นอยู่ตรงไหนเขาก็ปิดเลยนะคุณจำเป็นจะต้องไปกดเปิดอย่างเดียวเดินไปหยิบมาอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นปุ่มนี้ก็คือปุ่มเริ่มทำความสะอาดนะครับปุ่มโหมดสแตนบายก็คือการให้เขาอยู่นิ่งๆรอเหมือนปุ่ม pause นั่นเองนะครับส่วน adhesion นี้คือเป็นเรื่องของความแรงครับความแรงในการดูดเขาจะเบาไปหามากนะครับสตรองคือดูดแรงมาก normal ทั่วไป gentle คือดูสุภาพดูนิ่มนวลนะครับก็ประมาณนี้อื่นๆด้านนอกไม่มีแล้วครับก็เราต้องการที่จะให้เขากลับไปฐานคุณจะต้องเข้ามาที่เมนูด้านในอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าไปชาร์จนะครับโอเคก็ประมาณนี้ซึ่งตอนนี้หุ่นยนต์ก็เข้าแท่นชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับพอชาร์จก็จะเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับเมื่อไหร่ที่เต็มไฟกระพริบสีแดงก็จะหยุดนิ่งนะครับก็จะอยู่แบบนี้ตลอดไปจนกว่าเราจะเรียกใช้งานอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่ปล่อยให้ทำความสะอาดเดินรอบบ้านเป็น1 รอบนะครับมาดูกันว่าผลงานเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถที่จะเช็คฝุ่นได้ตลอดเวลาชาร์จอยู่ก็ถอดเช็คได้นะครับหรือถ้าเต็มก็เอาไปทิ้งได้ตอนนี้ฝุ่นก็จะมีอยู่บ้างเล็กน้อยครับเนื่องจากว่าผมดูดฝุ่นอยู่เรื่อยๆนะครับสังเกตดูด้านในฝุ่นก็จะไปติดอยู่ตรงนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับเขาดูดฝุ่นมาค่อนข้างเยอะนะโอเคแล้วถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็คือเนื่องจากเขาออกแบบมาให้ไม่มีแปรงปัดนะมีข้อดีก็คือมันไม่ติดผมสามารถดูดเข้าไปได้เลยอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปอยู่ข้างในเลยนะแต่พอมีอะไรติดที่พื้นบ้างเนี่ยพอไม่มีแปรงเนี่ยเขาจะไม่สามารถปัดได้ขัดออกมาได้นั่นเองแรงดูดผมเชื่อว่ามันไม่พอครับควรจะมีแปรงปัดถ้าเกิดว่าบ้านคุณสกปรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบ้านคุณทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆมีแต่ฝุ่นแล้วพวกเนี้ยรุ่นนี้ก็โอเคครับพอไหวส่วนด้านล่างตรงนี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับมาดูด้านในกันด้านล่างของเขาก็สามารถที่จะทำงานได้โอเคค่อนข้างดีแต่น้ำหนักเขาไม่มากนะครับถ้าคุณสังเกตในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ออโต้บอทมินิไฮบริดค่อนข้างเร็วนะครับเวลาที่จะเคลื่อนไหวไปมาแล้วก็เวลาที่จะสายเข้ามุมอะไรพวกนี้ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแรงดูดที่เขาดูดฝุ่นขึ้นมาด้านในเนี่ยโดยไม่มีแปรงปัดจะเพียงพอกับความเร็วที่เขาวิ่งหรือเปล่านะครับบางทีพอวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยเขาอาจจะดูดได้ช้าดูดไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะให้ดูดได้ประสิทธิภาพมากขึ้นก็ควรจะปรับความแรงของการดูดให้แรงสุดนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาดูดไปซึ่งเวลาที่แรงดูดมากสุดก็จะมีเสียงดังไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องได้อย่างเสียอย่างแต่ก็อย่างที่เห็นเขาก็สามารถดูดฝุ่นขึ้นมาได้นะครับโดยที่ไม่มีแปรงปัดนะไม่จำเป็นต้องปัดก็ได้แต่ก็ต้องลองดูว่าบ้านของคุณเนี่ยสกปรกมากน้อยแค่ไหนถ้ามีแปรงปัดผมก็เชื่อว่าน่าจะสามารถปัดฝุ่นได้กรณีฝุ่นติดพื้นติดแน่นๆแล้วพวกนี้ก็สามารถปัดฝุ่นได้ระดับหนึ่งค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ก็ลองดูว่าคุณเหมาะกับแบบไหนแต่แบบนี้เขาก็ตั้งใจที่จะออกแบบมาเพื่อให้ผมไม่ติดแปลงออกแบบไม่มีแปลงนะครับยี่ห้อเสี่ยมี่ก็ไม่มีแปลงนะสังเกตดูดีๆเขาก็จะเป็นช่องให้ดูดแบบนี้นะครับดูดฝุ่นขึ้นมาเฉยๆสำหรับบ้านที่มีฝุ่นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดบ้านที่มีฝุ่นแล้วก็มีคราบติดบนพื้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นรุ่นที่มีแปลงอาจจะขยับไปเป็นรุ่นใหญ่ของเขาออโต้บอทก็มีหลายรุ่นครับมีตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นนี้ที่ออกมาล่าสุดนะครับแบบไม่มีแปลงแล้วก็ไปถึงรุ่นใหญ่ที่มีแปลงและมีแบบสมาร์ทมีแบบเพียบเลยนะครับลองเข้าไปดูหน้าร้านของเขาเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของสินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะรวมถึงสินค้าตัวอื่นด้วยลองเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้สำหรับรุ่นนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ